เรามีตัวนี้มาแนะนำนะครับนี่เลยครับอันนี้เป็นคีย์บอร์ดครับก็คือ Keychron B33 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับแต่ว่าเมาส์หายไปแล้วอันนี้ใช้งานได้ทั้ง3อย่างก็คือเป็นเสียบสาย USB นะครับแล้วก็บลูทูธครับแล้วก็ 2.4 ครับก็คือมันจะใช้ดองเกิลอันเดียวกันเลยระหว่างคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ไร้สายนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับมันสามารถที่จะกดได้นี่ปิดเปิดได้อันนี้นะครับแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงชาร์จแบตได้ครับอันนี้เราปรับเมื่อกี้เราใช้คอมพิวเตอร์อยู่เราก็เลือกเป็นอันนี้เนาะอันนี้เป็นUSB ครับนี่มันจะมีอย่างนี้ให้ครับนี่ฮะเลือกได้นี่เป็น USB เป็น Windows Mac นะฮะแล้วก็เป็นบลูทูธนะครับแล้วก็เป็นไวเลสนะครับปรับได้ครับแล้วก็มีตัวที่ใส่ตัวดองเกิลอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้เราใช้ต่อตัวบลูทูธอยู่นะครับโอเคอันนี้ก็คือตัวนี้ที่พอเป็นบลูทูธปุ๊บเราพกกับแท็บเล็ตได้เลยครับเราใช้แทนคอมได้เลยถ้าเราอยากจะมีเมาส์นะครับเราก็ต่อเมาส์บลูทูธก็ได้เพราะว่าใน1อุปกรณ์เราเชื่อมได้ทั้งเมาส์แล้วก็บลูทูธเลยครับเมาส์บลูทูธแล้วก็คีย์บอร์ดบลูทูธ2อุปกรณ์ได้นะครับ